ข้อที่9เจ้าพิธีกรรมถ้าจะเจ๋งต้องครบเครื่องทั้งหมดอย่างน้อยๆนะครับ7หมอแรกต้องได้ทั้งหมดจะมี9หมอนะที่จะต้องเรียนรู้กับมันเพราะที่ลองคิดดูนะแค่แนะนำเพื่อนคนหนึ่งออกไหมการตลาดต้องให้ไหมข้อกฎหมายก็ต้องเตือนว่าให้มึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะวิธีคิดการจัดการบางครั้งชัยภูมิไหนแล้วก็ต้องช่วยเลือกแนะนำหมอดูก็ประเมินอะไรช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมเช่นราศียังไม่ดีหน้ามันค้ำหรือมันยังหงุดหงิดหรือมันยังไม่พร้อมยังไงบ้างมึงอย่าเพิ่งทำอะไรได้ไหมอยู่เฉยๆก่อนกลัวมึงผิดพลาดเพราะบางที่สังเกตนะคนเวลามันจะดวงดีนะราศีมันจะผ่องสีหน้าเวลาตามันจะสดใสจดหมายหัวใจโหเฮงน้ำเสียงใสตาวาวสีหน้าสดคือราศีดีนั่นแหละนี่ครับเปิดใจนะไม่มีคนรวยคนใดเสียงอู้อี้นะเสียงคนรวยมาเต็มเสียงไหมเสียงใหญ่ทุ้มใสนึกออกใช่ไหมครับน้ำเสียงต้องใสโง่เฮงเลือกแค่ไหนน้ำเสียงดีโง่เฮงดีแค่ไหนน้ำเสียงเสียเลยแล้วเราก็จะเห็นทุกอย่างไปได้ยังไม่สำเร็จจากดีเจก็ไม่รู้ไม่ได้สำเร็จจริงแต่ด้วยความที่เขาฟังไม่ใช่บารมีอย่างเดียวจำได้ไหมการโฆษณาหรือการสร้างภาพทำเอกลักษณ์เฉพาะตนถ้าเขาไม่มีจุดเด่นที่ปาดหมาดังไหมนั่นไงเราเรียกว่าการสร้างภาพหรือการปรับลุคหรือการขายจุดเด่นตัวเองขึ้นมาใช่ไหมเพราะเราขึ้นชื่อว่าเขาก็ปากใช้ได้ใช่ไหมล่ะนั่นต่างหากนั่นกลายเป็นจุดเด่นของเขาแสดงว่าการสร้างภาพหรือการโฆษณาย่อมจะมีผลต่อการเพิ่มช่องทางคนเราทุกคนนะครับหาคุณค่าหรือจุดเด่นเองให้ได้บางคนนะพี่ไม่ได้สวยถึงระดับนางเอกก็เป็นไงบ้างกูก็สวยและดูดีกูก็ออกปัญญาอ่อนแต๋วแรงๆเลยบางครั้งนะครับเป็นแค่ตัวเราทำไงรู้ไหมกระแสไม่ขึ้นนะทำนมหกจิ๋มโผล่หรือไม่ก็ไปถ่ายเลยหรอกใช่ไหมครับพี่พวกนั้นก็เป็นไงปลุกกระแสได้ไหมหรือไม่ก็มีข่าวเช้าภาพหลุดอะไรก็ว่ามันก็ปลุกกระแสไม่หมดเลยกระแสคืออะไรไม่รุ่มกระดับแค่นั้นสัจธรรมของมันถึงไหนแล้วลืมนอกเรื่องแม่ผมแม่ผมเองมาพี่ครับฟังไว้ก่อนเมื่อกี้น้ำเสียงใสใช่ไหมแววตาต้องวาวคนมีความทุกข์ตาจะเสื่อมจริงไหมตาจะเสื่อมน้ำตาจะแห้งคนมีความสุขน้ำตาจะฉ่ำวาวคนมีความทุกข์นะครับพี่ถ้าร้องไห้เสร็จไปแล้วนะตาจะแห้งเศร้าโศกค้ำนึกออกไหมอดหลับอดนอนเครียดแล้วม่านตาหรืออะไรต่างๆนะพี่มันจะไม่ได้สดใสแวววาวเลยนะแต่ถ้าคนมีความสุขเห็นปุ๊บเป็นไงบ้างกำลังอินเลิฟแก้มจะเพ่งหรือมุมมองหรือความคิดตาจะวาวจะเขินจะอายสังเกตไหมคนกำลังเครียดกำลังทุกข์สีหน้าอีกอย่างหนึ่งคนกำลังสุขกำลังอิ่มเอมราศีจะใสตาจะเสื่องอย่างวาวๆนะเราจะอ่านกับมันได้ด้วยอันนี้ก็คือวิชาโหเฮงเฮ้ยโชคครบเครื่องทุกด้านบอกไว้ก่อนอันนี้แค่สรุปให้ฟังว่าเวลามองคนต้องมองอะไรแววตาใสไหมราศีหน้าราศีบนใบหน้าสดดูดีมีความสุขหรือไม่ฟังไว้เลยนะหน้าเงือกแค่ไหนก็แต่เป็นปลากระโห้ชนเขื่อนเด้งตกตึก10 ล้อเหยียบรถส้วมครับแต่เสียงดีนอกไหมน้ำเสียงดีตาวาวราศีบนใบหน้าดีเขามีความสุขและความสำเร็จแต่ตรงกันข้ามโหเฮงดีทุกอย่างตาโศกในตาเศร้าจำในตาของซิลเวสเตอร์สตาโลนได้ไหมตาของคนที่เศร้ามากจะมีเรื่องพลิกผันหักโค่นในชีวิตเห็นไหมลูกชายตายสุดท้ายมันก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะตาของคนที่ตาเศร้าตลอดนึกออกใช่ไหมครับแรมโบ้ไงเห็นนักษาเนี้ยรู้เลยว่าชาตินี้นะครับในชีวิตต้องมีเรื่องหักโค่นในชีวิตต้องเศร้าหมองเขาจะเป็นจะตายกับชีวิตลูกชายเขาที่ตายเห็นไหมที่เป็นข่าวไอ้อย่างเนี้ยมันจะเกิดขึ้นเลยนะเราต้องมองสังเกตนะครับ
แววตาคือหน้าต่างดวงใจจริงไหมดังนั้นถ้ามีความสุขมันก็จะสุขถ้ามันทุกข์ก็จะเห็นก่อนคำโกหกตอแหลถ้าไม่ใช่นักแสดงซ่อนแววตาไม่ได้ แต่ถ้าเป็นนักแสดงแม่งซ่อนไม่หมดเพราะนักแสดงทุกวันนี้ถึงบทบาทเราเรียกว่าอินเนอร์ไม่จริงไม่ใช่ภาพหนูมึงนั่นแหละกูคนถ่ายเองเอาไม่ได้ครับเนื่องว่ามันจะเป็นอารมณ์ตั้งแต่อย่างนี้ไงดังนั้นนะครับเวลาคุยกับคนหรือลูกค้าท่านใดจงมองก่อนว่าพลังแห่งน้ำเสียงแววตาสีหน้าเขาเป็นช่วงที่ดีหรือมีความสุขแล้วเป็นต่อแล้วไหมเข้าใจยังตอนเช้าโชคเกิดไปด้วยว่า ตอนเช้าราศีอยู่ที่นอนอิ่มเวลานอนอิ่มหน้าตาผิวพรรณสีหน้ามันจะกระชุ่มกระชวยสดชื่นเห็นไหมก็มันก็เป็นเรื่องจริงของชีวิตใช้ชีวิตที่ดีนะครับอย่าดัดจริตเฟซทำชีวิตที่เป็นชีวิตโดยปกติแล้วเราจะเข้าใจกับมันเวลาจับมุมช่วยก็มองถึงว่าปัญหาคนที่เป็นจริงคืออะไรอย่ามองว่าศาสตร์มันคืออะไรศาสตร์ไม่ได้ตอบโจทย์จดไว้โลกนี้เป็นของนักปฏิบัติไม่ใช่นักทฤษฎีการปฏิบัติมันพิสูจน์เพราะถ้าเป็นนักทฤษฎีเด็กที่เรียนเก่งตอนเรียนมาโรงเรียนมหาลัยมัธยมเห็นไหมเด็กที่เรียนเก่งเป็นเด็กที่ท่องทฤษฎีได้เก่งใช่ไหมครับจำสูตรทุกอย่างได้แม่นถามหน่อยอ่ะไอคนที่รวยส่วนใหญ่เป็นเด็กที่นั่งกลางห้องหลังห้องไม่ใช่หรือในทุกวันนี้เพราะถ้าเด็กที่เรียนเก่งนะครับแล้วรวยป่านนี้เราไม่เห็นเด็กหรอกนึกออกใช่ไหมแต่คนที่แก้ปัญหาในชีวิตจริงได้เก่งนั่นคือคนที่ประสบความสำเร็จต่างหากไม่ใช่ทฤษฎีถามหน่อยเถอะซื้อกล้วยทอด10 บาทให้แบงค์20มึงจะกดแล้วเทคล็อกถอดสแควร์รูทนึกออกใช่ไหมมันต้องขนาดนั้นไหมไม่ชีวิตมันคืออะไรที่เรียบง่ายอันนั้นต่างหากอย่าท่าเยอะอะไรวะเที่ยงแล้วยังเลทไปอีกโชคเลิกประมาณเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงแล้วส่วนใหญ่นะครับจะให้พักแค่ครึ่งชั่วโมงเพราะถ้าช้าโชคก็ยืนพูดถึงโชคไปเรื่อยๆเข้าใจก็ไม่เข้าใจห้ามขาดนะเพราะ10 ครั้งมันน้อยมากใครขาดขอให้วันนั้นขี้แตกแต่วันนี้ขึ้นเครื่องขอให้ปลอดโปร่งก่อนก็คือห้ามขาดยิ่ง5 ครั้งแรกมันเป็นการปรับหลักวิชาหมดแล้วโชคไปไวมากตอนเนี้ยเข้าใจก่อนพอเริ่มเห็นภาพว่าฮวงจุ้ยมันมีปรัชญาของมันเฉพาะแล้วหนึ่งนะพวกลมและน้ำบริหารจัดการเห็นไหมครับแต่ชีวิตบริหารชีวิตจริงนะครับมันไม่ได้อยู่กับปรัชญาเลยปรัชญาเป็นแค่คำพูดโก้หรูที่ทำให้เรารู้สึกว่าดูดีมีเนื้อหามีหลักวิชาแต่การใช้ชีวิตจริงเน้นแต่ปรัชญาเป็นไงบ้างไปมาโชคกำลังพิสูจน์ได้เห็นที่บอกว่าวิชาเป็นผู้หรือผู้ใช้โชคต้องเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นผู้ใช้ศาสตร์ที่รวยโชคไม่ได้ทำเป็นที่ปรึกษาคนอื่นไม่ได้ทำให้ตัวเองรวยจริงไหมแต่ต้องมาปรับใช้ธุรกิจให้ก่อเกิดความสำเร็จในทุกด้านแล้วรวยอันนั้นต่างหากคือวิชาที่ดีโชคไม่ได้สอนให้พวกพี่ไปทำให้คนอื่นรวยโชคมันจะสอนให้พวกพี่ไปปรับใช้กับตัวเองให้มีความมั่นคงที่ดีในความสุขความมั่นคงเพราะความมั่นคงมันเป็นผลของความรวยด้วยนะอันดับแรกจงสุขให้ได้ก่อนแล้วสุขอย่างมั่นคงก็กลายเป็นว่ามีความพร้อมทุกอย่างไม่ได้ยากพี่หลายท่านที่มาเรียนกับโชคพี่รัฐใครนะตุ๊กตาใช่ไหมเขาเรียนแค่3 เดือน2 คอร์สก่อนหน้านี้เป็นผู้หญิงนะวัยรุ่นเพื่อน30 กว่าได้มาเท่าไหร่600,000 กว่าบาทที่ครับมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรเลยเพราะเขาเป็นอะไรรู้ไหมเพิ่มช่องทางเปิดโอกาสฝันสร้างกล้าไปดูที่สิงคโปร์เลยเจ๋งไหมล่ะครั้งละ60,000 80,000อย่างเงี้ยไอพี่อ้วนค่าดูฮวงจุ้ยแพงกว่าโชคเกือบ10 เท่า10 เท่าเลยพี่อ้วนคิดค่าดูฮวงจุ้ยครั้งละ200,000ปีได้ตั้งหลายล้านแล้วก็สำเร็จทุกงานก็4-5 ครั้งแรกทุกเคสมาปรึกษาหรือเจอเคสหนักๆก็จะวิ่งมาปรึกษาทุกคนเป็นอย่างนี้ได้ทำไมโชคไม่บอกพี่ว่าพี่ต้องไปดูฮวงจุ้ยจริง
แล้วพี่เอางานมาถามโชคสิเอามาขึ้นจอขึ้นอะไรก็ได้แล้วโชคอธิบายทำยังไงวิธีที่การตัดยังไงเพราะตอนแรกพี่ไม่ได้เก่งเพราะทุกวันนี้พี่แต่ละคนขาดอะไรนะมุมมองการตลาดหรือความเป็นนักธุรกิจที่เชี่ยวชาญถูกต้องมาปรึกษาดังนั้นอ่ะจริงๆแล้วคอร์สนี้โชคอยากจะตั้งเป้าไว้ว่าเอาผลงานฮวงจุ้ยจริงมาแลกกับใบประกาศแสดงว่าเรียนไปได้ 3-4 ครั้งดูฮวงจุ้ยจริงได้แล้วนะแล้วเห็นผลจริงด้วยดังนั้นโชคบอกแล้วว่าที่เนี่ยเจ๋งอยู่ลองดูของมันว่าเป็นยังไงเพราะโชควัดที่คุณภาพของการแก้ปัญหาไม่ได้วัดทฤษฎีแค่นั้นทฤษฎีสอนไปเพื่ออะไรการถูกด่าการถูกเกทับเพราะเวลาใช้จริงไม่ได้เกี่ยวทฤษฎีเลยแล้วถ้าพี่เห็นบางบ้านเอาใหม่ทุกคนพอรู้ไหมว่าดาวเหินนั้นสุดยอดในทางฮวงจุ้ยเขาจะเชื่อว่าดาวเหินกระจอกที่สุดในวิชาฮวงจุ้ยเพราะพื้นฐานไม่ผ่านชัยภูมิไม่ได้ดาวเหินหรือวิชาหาอะไรก็เจ๊งล้มเช่นด้านเนี้ยเป็นฟาร์มเลี้ยงหมูแล้วลมก็มาทางด้านนี้มาทางบ้านเราแล้วมาอย่างเงี้ยทุกปีทุกตลอดมาทั้งปีแล้วถามว่ามึงจัดฮวงจุ้ยแล้วมันดีได้ยังไงไม่พอข้างหลังยังเป็นสุสานศพเข้ามาเกือบทุกวันตรงข้ามยังเป็นคุกด้านนี้ยังเป็นโรงพักแล้วถามหน่อยวิชาพ่อวิชาแม่มันจะมาช่วยอะไรมึงได้นั่นไงผิดที่ชัยภูมินึกออกใช่ไหมวิชาฮวงจุ้ยเน้นอะไรอันดับหนึ่งชัยภูมิอันดับหนึ่งเพราะถ้าชัยภูมิไม่ผ่านหลักวิชาไม่ได้ช่วยเลยพี่ลองคิดว่าเนี่ยบ้านหลังนี้ทิศองศาดีมังกรดีขี้หมูทั้งวันแล้วกลิ่นแรงมากเป็นยังไงบ้างไม่มีความสุขหรอกแล้วเวลาขี้หมูอะไรมาแมงวัน 100%เยอะมากจะมีความสุขได้ยังไงเวลาแมงวันเยอะมันเป็นตัวจำกัดอะไรทำธุรกิจร้านอาหารยากร้านของชำก็ยากต้องเป็นสำนักงานหรืออะไรก็แล้วแต่มันผิดที่ชัยภูมิดังนั้นอย่าพยายามฝืนกับชัยภูมิเลยจงเลือกชัยภูมิที่เป็นแหล่งธุรกิจในทำเลที่เหมาะสมกับโอกาสของธุรกิจนั้นที่สุดคืออะไรอันนั้นสำคัญกว่าอย่ากระเตงว่าวิชาฮวงจุ้ยแก้ได้ทุกอย่างเอาง่ายๆ20-30 ผลงานที่ผ่านมาแทบไม่ใช่ดาวเหินเลยใช้คำว่ามีเคล็ดบ้างไหมพี่พัฒน์แทบไม่มีเคล็ดเลยเพราะบางครั้งปัญหาแรกถ้าพี่ไปดูฮวงจุ้ยครั้งแรกพี่จับเคล็ดไปนะครับเขาไม่ทำมันเยอะแม่งอะไรก็เคล็ดแล้วมันจะเห็นผลจริงไหมแต่ถ้าปรับวิธีคิดให้ไปทำก่อนนะบอกถ้าดีขึ้นเราค่อยเชิญใหม่ครั้งหลังๆค่อยเอาเคล็ดไปประกอบไอ้อย่างนี้เขาจะเชื่อเพราะเขารู้สึกว่าแค่ทำน้อยๆมันยังได้ขนาดเนี้ยเพราะทำด้วยเหตุผลคิดด้วยเหตุผลดังนั้นจงแนะนำลูกค้าด้วยสติด้วยเหตุผลโชคบอกเลยสติเป็นเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่ทำให้คนผ่านอุปสรรคปัญหาสติคือการจัดการทำไมไม่มีเงินเก็บเลยลองใส่การจัดการเข้าไปสิแต่ละวันใช้เงินเท่าไหร่ควรจะใช้เงินแค่ไหนแสดงว่าการจัดการมันทำให้เราตรวจสอบและบริหารชีวิตได้แค่นั้นมีใครจะถามอะไรบ้างถามแบบไม่รู้ได้ไหมครับได้ครับดาวเหินคือดาวเหินคืออะไรเป็นวิชาดวงดาวทางฮวงจุ้ยชั้นสูงเขาอ้างว่าเป็นชั้นสูงแต่สำหรับโชคเพราะอะไรหนังสือในเล่มเป็นหนังสือที่เขียนดาวเหินได้ละเอียดและคำอธิบายได้ดีสุดในเมืองไทยอยู่นะบอกไว้ก่อนโชคเจ๋งที่สุดในอยู่นะดาวเหินแต่โชคมันจะให้ความสำคัญว่าเอาเข้าจริงดาวเหินเป็นปลายเหตุเพราะถ้าปัจจัยพื้นฐานไม่ได้ชัยภูมิไม่ได้การจัดวางไม่เหมาะสมความสุขคนในบ้านไม่ได้วิชาหาเลยก็ไม่เห็นผลแต่เวลามาเกทับกันไม่นี่ฉันดาวเหินดาว8ภูเขาอยู่นี่ดาว8ใส่น้ำอยู่นี่มันดีมันดีอย่างนี้เลยนะถ้ามึงจัดเสร็จแล้วมึงตั้งเคสตามที่อาจารย์มึงบอกยังไงบ้างก็ยังไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นแล้วมันดีตรงไหนล่ะนี่เคสกูนี่มึงโง่อะไรอยู่จุดเด่นจุดแข็งมึงแก้ให้ออกก่อนนี่คือเคสที่แท้จริงคือแก้ที่ปัญหาฟังไว้ก่อนนะการอ่านใจคนมองได้จากอะไรอย่าไปปฏิบัติสมาธิเลยชาตินี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่าที่จะอ่านใจคนได้ฟังน้ำเสียงมันหัวเราะเพราะคำพูดมาจากความคิดใช่ไหมการกระทำมาจากความคิดใช่ไหมทำไมไม่หัดอ่านคำพูดและการกระทำของคนเพื่ออ่านใจคนว่ามันคิดอะไรล่ะไม่ต้องไปรอปฏิบัติสมาธิเลยจริงไหมอ่านทุกคำพูดทุกการกระทำของคนให้ออกแล้วสุดท้ายพี่จะอ่านความคิดคนได้เหมือนกันบางครั้งนะครับสิ่งแวดล้อมก็ประคองความคิดพี่ลองนึกภาพอยู่ในดงธรรมะพี่จะเป็นธรรมมกก็ไม่ได้
อย่างน้อยถึงอยากจะทำโมะพี่ก็จะต้องสร้างภาพให้กลายเป็นธรรมะแต่เวลาอยู่ในดงของธรรมโมะทั้งหมดเลยคราวนี้กูก็จะเป็นธรรมะได้อยู่ยากใช่ไหมล่ะนั่นก็เห็นไหมล่ะเขาบอกว่าสิ่งแวดล้อมนั้นจดไว้คนสัตว์สิ่งของทุกอย่างในโลกล้วนดึงดูดกลุ่มของมันเองนึกภาพออกไหมคนรวยรู้จักแต่คนจนก็รู้จักคนทำธุรกิจประเภทนี้ก็จะรู้จักกลุ่มคนประเภทนี้คนขายยาบ้าจะรู้เองเลยว่าใครเป็นลูกค้าใครเป็นคนขายใครเป็นคนเดินใครเป็นคนซื้อนึกออกใช่ไหมตำรวจจะรู้จักตำรวจด้วยกันทนายก็รู้จักใครเป็นใครดังนั้นนะครับทุกกลุ่มคนสัตว์สิ่งของล้วนจะดึงดูดประเภทหรือกลุ่มของมันเองโดยเฉพาะคนอยู่ในสลัมก็จะรู้จักประเภทและใช้ชีวิตด้วยวิถีแห่งสลัมแสดงว่าโชคจะบอกว่าอะไรรู้ไหมอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตต้องเปลี่ยนอะไรกลุ่มแต่กลุ่มขายประกันไม่เอานะขายตรงก็ไม่เอานะเพราะอะไรเขาจะได้เพราะจริงๆแล้ว170ตายหากันหมดไม่ได้ตามฝันกันได้ดังนั้นนะครับเอาแค่ไม่มีอะไรทำก็เป็นแค่ขำๆได้เป็นสร้างคอนเนคชั่นได้หรือว่าไปจิบน้ำร้อนน้ำชากาแฟกินขนมคอฟฟี่เบรกไอ้อย่างเงี้ยได้แต่อย่าไปหลงกับมันนะทำให้เพื่อนฝูงเกลียดญาติพี่น้องเกลียดออกมาเพราะมันน่ารำคาญพี่ครับใครมีประกันบ้าง ดังนั้นนะครับอย่าสร้างความรำคาญให้คนและที่สำคัญเอาใหม่โชคถามอย่างโง่ๆจริงๆแล้วโชคจะต้องฉลาดถามการตั้งคำถามที่ต้องเป็นโพสิทีฟคือเชิงบวกในคำตอบไม่ใช่เป็นเนกาทีฟเชิงลบแต่คารที่โชคยอมถามโง่พอเข้าใจมุมชื่อกันบ้างไหมเนี่ยสำหรับสไตล์โชคนะว่าจุดประสงค์ในการสอนของโชคพอเห็นป่ะพอคำเป้ากันได้บ้างไหมว่าโชคโฟกัสไปทุกด้านทุกภาคส่วนที่รายล้อมที่ห่วงจุ้ยของโชคเป็นห่วงจุ้ยมหาภาคแต่จัดที่จุลภาคเริ่มต้นจากใจขยายวงกว้างโชคใช้ทฤษฎีอะไรรู้ไหมคลื่นน้ำวงใหญ่ไม่เคยเกิดวงนอกแล้วเข้ามาภายในแต่คลื่นน้ำเกิดจากก้อนหินเล็กๆในผิวน้ำที่ใสจากเล็กๆแล้วค่อยกระจายตัวแสดงว่าการจัดฮวงจุ้ยจัดจากดวงใจอันเล็กๆนึกออกใช่ไหมและอิทธิพลมันก็จะกลายเป็นคลื่นแต่โชคเจ๋งตรงไหนรู้ไหมคลื่นมีลูปของมันของลูกคลื่นนึกออกใช่ไหมมันมีการเราเรียกว่าแทรกสอดคือการเสริมเคิร์ฟโชคใช้อะไรการตลาดเอามาเสริมลูกคลื่นให้สูงขึ้นโชคใช้การโฆษณาเอามาเสริมลูกคลื่นของให้มันสูงขึ้นแต่ต้องเป็นอะไรรู้ไหมมองไม่ออกว่าจังหวะของคลื่นแต่ละคลื่นถ้าเกิดมันหักล้างกันก็กลายเป็นเสมอตัวเหมือนกันหรือก็ติดลบเลยนะแสดงว่าพี่ก็ต้องบริหารจัดการ3อย่างนี้ให้ก่อเกิดสมดุลซึ่งกันและกันเช่นธุรกิจประเภทนี้ไม่ใช่สินค้านะครับเป็นแค่หน้าร้านหรือสินค้าโชว์หวยมึงเสือกไปลงโฆษณาฟรีทีวีนาทีละ300,000ก็เจ๊ง100%ใช่ไหมล่ะโฆษณาในเฟซได้ไหมล่ะง่ายกว่าคนเข้าถึงกว่าหรือในกลุ่มเฉพาะใช่ไหมเอ่ยหรือสร้างเว็บขึ้นมาแล้วก็ดันเว็บทำวิดีโอไปสิแล้วทำคำคนที่ในธุรกิจของเราคืออะไรเห็นไหมแสดงว่าเราต้องอ่านลูปให้ได้ด้วยว่าแล้วหาจังหวะให้ลูปนั้นมันสมกันไม่ได้แปลว่าหักล้างกันแสดงว่าทุกสิ่งในโลกคือสมดุลทุกธุรกิจทุกแผนการดังนั้นวิชาฮวงจุ้ยสำหรับโชคเปรียบเสมือนธรรมะหลักของธรรมะว่าไว้ด้วยมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางไม่ยืดไม่หยุ่นไม่ตึงไม่อะไรเกินไปอยู่ในสมดุลของมันสมดุลนี้ไม่มีกฎตายตัวต้อง 50% นะสมดุลนี้ตามสภาวะคนเวลาสถานที่จดใหม่หัวใจของการทายดวงหรือการแนะนำชีวิตคำแนะนำหรือการพยากรณ์เท่ากับทฤษฎีแห่งดวงหรือฮวงจุ้ย
วงเล็บนะ ค่าคงที่ คูณ จุดยืนของคน สัตว์สิ่งของ คือปัจจัยทั้งหมดนะ วงเล็บ ค่าแปรผัน นึกใหม่ชอบพูดภาษาดวงก่อนนะ การทายดวงออกคำพยากรณ์ที่ดี กฎเกณฑ์แห่งภพและดาว เป็นค่าคงที่ปีจรและดาวที่เป็นอย่างนี้หรอกไหมครับ คูณด้วยคน เขารวยจนทำงานอายุเพศวัยแล้วมาแปรผัน จึงเท่ากับคำพยากรณ์ที่ดีที่ตรงเป้านึกออกใช่ไหมการจัดฮวงจุ้ยก็เหมือนกันการแนะนำคำจัดฮวงจุ้ยที่ดีคืออะไรฮวงจุ้ยบอกว่าตำแหน่งนี้ทิศนี้ต้องเป็นอย่างนี้ นี่คือค่าคงที่ แต่ไม่ใช่พูดไปตามค่าคงที่แนะนำเขาต้องคูณด้วยอะไรเขามีเงินแค่ไหนบ้านเขาเล็กใหญ่พื้นที่เขาทำธุรกิจอะไรกระแสตอนนี้คืออะไรลกสะอาดคนอยู่มากอยู่น้อยปัจจัยมีปัญหาอะไรบ้างนั่นแหละค่าแปรผันของคนสัตว์สิ่งของเอามาคูณกันเพราะอะไรไหมครับถ้าค่าคูณมันเท่ากับ1ก็จะได้ค่าตัวเองแต่บางครั้งค่าคูณมันเป็น0นะคำพยากรณ์ก็ออกไม่ได้เหมือนกันนะแต่บางครั้งถ้าปรับคนปรับต่างได้ค่ามากผลคูณแล้วก็กลายเป็นคำพยากรณ์ที่ทรงคุณค่ามากก็ได้แสดงว่าตรรกะนี้โชคจะเรียกว่าสัจธรรมแห่งชีวิตทุกศาสตร์เอาประเมินใช้ให้ได้ทฤษฎีที่พี่เรียนทางด้านการตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรียนกันมาหรือโฆษณามันค่าคงที่นะแต่เวลาแปรผันคืออะไรกระแสของความต้องการคนต้นทุนวัตถุดิบทุกอย่างเห็นไหมมันจะเป็นค่าแปรผันที่ต้องเอามาคูณกันหมดดังนั้นนะครับตรงนี้เราต้องเปิดใจมองกับมันให้ได้ในทุกด้านมีอะไรจะถามบ้างพี่ก่อนตั้งคำถามก่อนเข้าใจอะไรบ้างเข้าใจภาพรวมครับว่ามันคือจริงๆแล้วฮวงจุ้ยมันไม่ได้แค่ว่าอย่าหลงกับฮวงจุ้ยแต่มันไม่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งมันเป็นฮวงจุ้ยไม่ได้ความสำคัญอย่างฮวงจุ้ยคือสิ่งแวดล้อมทุกอย่างแต่เราแค่สโคปกับมันว่าฮวงจุ้ยต้องเป็นบ้านที่อยู่อาศัยมันเลยทำให้คำเกิดขึ้นว่าจัดบ้านแล้วรวยต่อแหละไม่ใช่เพราะอะไรไหมครับมันตอแหลอะไรบ้านหลังนี้ถ้าเป็นนักธุรกิจอยู่หรือคนเป็นครูอยู่เงินเดือนประจำยังไงบ้างกับธุรกิจหรือที่ธุรกิจส่วนตัวมันก็จะต่างกัน